สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมออวินนะครับรายการเพื่อการเสริมสร้างสุขภาพโป๊กเกอร์แห่งมวลมนุษยชาตินะครับกับผมแล้วก็พี่แชมป์แล้วก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมคือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราสคริปต์ที่แบบว่าเพื่อเสริมสร้างอะไรนะสุขภาพมวลมนุษยชาติอะไรทั้งหลายเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ากล้าพูดเท่า3 EP นี้เลยเพราะว่าเรามีอาจารย์หมอและเรามีคนมาการันตีคือเรียกได้ว่า no need introduction นะครับคนนี้นะฮะปุณณัฐ ปูนศรีครับสวัสดีครับผมพี่ปุณณัฐก็มาอยู่กับเราประเทศที่3แล้วนะฮะขอบคุณจริงๆที่สละเวลานะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแฮนด์ของเขากันนะฮะเราผ่านเรื่องของ500K ไปแล้วแล้วก็ไททันแล้วก็ไททันเมนแค่2รายการจบแล้วคราวนี้เป็นรายการอะไรครับพี่ปุณณัฐอันนี้เป็นเมนที่ใหญ่สุดของปีนี้รองจาก WSOP Main Event เลยก็เป็น WSOP เหมือนกันแต่ว่าเป็น 25K เขาเรียกว่าซูเปอร์เมนค่าสมัครจะสูงกว่า 2.5 เท่า 25,000 คือปกติจะ$10,000ใช่ครับแต่รายการเนี้ยด้วยความที่การันตีค่อนข้างสูงแล้วบาฮามาสอาจจะเป็นประเทศที่ไปไม่ได้ง่ายมากเขาก็เลยมีระบบที่มีไฟลท์day 1เยอะกว่าแล้วก็มี day 1ออนไลน์ด้วยแล้วก็สามารถรีบายได้ปกติ WSOP $10,000จะเป็นฟรีเซลใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นรีบายได้มันก็เลยจะทำให้นอกจากเป็นชิป EV เพียวแล้วมันยิ่งสำหรับคนที่เป็นโปรอย่างเงี้ยอาจจะเล่นhigh variance กว่าในวันแรกเพราะอยากได้ stack เข้า day 2ครับเพราะว่าจะมีโอกาสรีบายเพิ่มแหละใช่มีโอกาสรีบายเพิ่มด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเล่นแบบ minus EV play นะก็คือว่าในสปอร์ตที่มันสามารถเสี่ยงได้เขาอาจจะเสี่ยงเขาอาจจะ take aggressive line มากขึ้นอาจจะอะไรอย่างนี้มากขึ้นเพื่อที่จะตอนที่มันรีบายจบแล้วเนี่ยมี stack มากกว่า30 stack เยอะหน่อยครับผมก็บินนานไหมบาฮามัสเนี่ยพี่ปุณณัฐโอ้โหน่าจะโหดสุดแล้วครับก็ต้องเกือบ30ป่ะครับประมาณนั้นก็คือรวมแต่ผมไปอเมริกาก่อนไปทำธุระก่อนคือก็เหมือนบิน2 สต็อปไปลงเวกัสใช่ไหมแล้วก็จากเวกัสก็อยู่วัน2 วันแล้วก็บินไปแต่จากเวกัสไปบาฮามัสก็ยังต้องเปลี่ยนเครื่องบินนะอีกเหรอก็เหมือนภายใน3 วันเปลี่ยนเครื่องบิน 4-5 รอบครับโอ้โหกว่าจะถึงนะครับบาฮามัสแต่ว่าก็ไปเพื่อซูเปอร์เมนอันนี้เลยก็ 25K ด้วยแล้วก็ไททันด้วยเพราะเราได้เล่นจัดรายการดอทเดนมิลเลียนด้วยครับผมเรามาดูแฮนด์แรกกันดีกว่านะฮะเป็นแฮนด์นี้ใช่ไหมใช่กับซอโดโบเตสโอเคไปกับโบเตสก่อนนะนักโป๊กเกอร์คนหนึ่งที่ถือว่าสวยที่สุดตอนนี้โอ้โหชอบมากเลิฟมากเขาเป็นแกรนด์มาสเตอร์ของเชสนะฮะเขาเป็นเหมือนแบบคล้ายๆอินฟลูเชสนะแต่ว่ามันมีโอเวอร์แลปของสกิลเซ็ตระหว่างเชสกับโป๊กเกอร์แล้วผมรู้สึกเขามองเกมโป๊กเกอร์เขาน่าสนใจอีกอย่างนึงโป๊กเกอร์ publicity มันน่าเต้นกว่าป่ะแบบพวกสตรีมมิ่งพวกคนดูอะไรน่าจะอาจจะมากกว่าเชสใช่แล้วก็ครับแสดงว่าตอนนี้เขาก็สตรีมทั้งเชสออนไลน์ทั้งคือเขาสตรีมเขาแข่งเชสออนไลน์ด้วยแล้วก็สตรีมพวกทัวร์นาเมนต์เขาไปแข่งหรือว่าพวก invitational เขาได้ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเงินรางวัลก็มากกว่าเชสด้วยแน่นอนอยู่แล้วครับมาดู configuration กันนะครับพี่บนนั้นก็มีอยู่ประมาณ50นิดๆนะครับ Big Blind อันนี้น่าสนใจอันนี้ผมรู้สึกว่าสปอร์ตเขาอะแอบเล่นยากนะเพราะว่าเหมือนเขาเป็น Big Blind แล้วใช่ไหมครับมันมีแอนตี้ด้วยแล้วก็เขาไม่ได้เชิง close action แต่ว่าคน behind มันไม่ได้ deep มากมันมีหลาย hand ที่เขาสามารถผมว่าคอได้มากกว่าคอนฟิกอื่นหมายถึงโคคอทรีเบตของพี่เลยเหรอใช่ซึ่งคนเขาดูว่าแบบจริงๆสปอร์ตส่วนใหญ่เราไม่ค่อยโคคอทรีเบตนะแต่ว่าสปอร์ตเนี่ยผมไม่ได้เช็คละเอียดนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะมีโค้ดคอร์เรนต์อ่ะมันจะถูก build around ไพ่แบบ A Queen suit Ace Jack suit Jacks ไหม Jacks and Tens maybe คู่9 sometimes อะไรเงี้ย Queen หรือ Queen Pure 4 bet เลยถึงคู่9เลยนะครับจังหวะนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดบับเบิ้ลเราเอาที่ชัวร์ๆน่าจะเป็นพวกจากคู่10แล้วก็ควีนอาจจะมิกซ์ถ้าเกิดว่าเขาเล่น flatting strategy นะถ้าเกิดเขาไม่เลือกที่จะ flat เลยอันนี้คนเรามาเล่นได้หลายแบบเพราะโป๊กเกอร์มันมีหลายเพลย์ที่มัน make EV นะครับก็อาจจะถ้าเกิดจะ4 bet อาจจะต้องเป็นแบบคู่จักขึ้นไปเพราะว่า10มันแอบแบบไม่ได้ strong พอแล้วก็อาจจะบล็อก3 bet บล็อกผมว่าพวก A10 off King 10 suit อะไรเงี้ยก็แต่ว่าด้วยความที่เป็นเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆเรนจ์เขาเนี่ยเขาอาจจะถือไพ่เดียวผมได้หรือว่าเขาเหมือนเขาจะพิวกว้างไปในทุกด้านก็คือว่าไม่ได้แค่พิวซองอย่างเดียวคือเขาอาจจะแฟลตคู่คิงสปอร์ตนี่ก็ได้แต่เขาอาจจะแฟลตA10 ซูก็ได้ผมไม่แน่ใจหรือว่าคู่10คู่9เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเราอาจจะแฟลตไม่เยอะมากอาจจะมองส่วนใหญ่แต่เขาอาจจะแฟลตคู่9เพียวก็ได้ผมคิดว่าไพ่เขาจะน่าจะประมาณนี้ครับผมขอลึกถามนิดนึงนี่เพราะว่าส่วนมากสปอร์ตโคอลทรีเบตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นกันแบบโปรสุดท้ายกันสมมุติว่า
เขาอย่างค่าเรนที่พี่บุญนัทบอกเมื่อกี้ว่าโคคอประมาณไหนบ้างนะ คือผมว่าสปอตเนี่ย100 Big Blind เนี่ยมันจะเป็นสปอตเดียวที่จะสามารถคอร์ดแบบในคอนฟ lict นี้ก็คือว่าจาก Big Blind ผมว่าถ้าเกิดว่า Button ก็ควรที่จะ 4 by 4หรือว่ายิ่ง Small Blind ยิ่งควร4 by 4เพราะว่า worst position ถูกไหม ครับ แล้วก็มี incentive ที่ได้เกิด4 bet ไปแล้วผ่านเนี่ยได้กิน Big Blind กับ Big Blind anti ด้วย ครับ ใช่ไหมครับแต่พอเป็น Big Blind เนี่ยมันกลายเป็นว่าอยู่มีตัว Big Blind invest ไปแล้ว มีออส การที่เขาต้องใส่เงินเพิ่มเขาไม่ได้ใส่เงินจำนวนเต็มตัวสมมติว่าอยู่เป็นปุ่มเนี่ยผมใส่เมื่อกี้ผมตีเบสเป็น 54,000 ใช่ไหมฮะ ครับ น่าจะ 54,000 เขาเขาต้องใส่เต็ม 54,000 ถูกไหมแต่ถ้าที่โบเต้เขาใส่บิ๊กไลน์ไปแล้วเนี่ย ใส่ไปแล้ว 8,000 เขาต้องใส่เพิ่ม 46,000 มันก็ต่างเนาะ อืม ใช่ไหมครับ แล้วก็คน behind ก็น้อยกว่าด้วยเลยแค่ opening raiser ครับ ก็คือว่าโอเคไงว่าพอเป็นบิ๊กบายเนี่ยมันมีลง invest ไปแล้ว ทีนี้สมมติว่าผมอยากจะสมมติว่าคนอยู่ที่บวก2เนี่ยเขาเกิดแจม ขึ้นมาใช่ไหมเขาเนี่ยยากแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมหมอบอะไพ่เขาอะอาจจะต้องขอ ในเรนนะเขาก็ยังคอ เพราะว่ามันเหมือนมันกึ่งได้พอร์ตออสเจอคู่แจ็ค ครับ เจอคู่10 อืม ใช่ไหมแต่ว่าแล้วก็คนที่ Open Race มาเขามีต่ำ40 ปิกเขาอาจจะไม่จามคู่9คู่8แต่ถ้าเขาจามคู่แจ็คคู่10แม้แต่นิดนึงเนี้ยหรือถึงแม้เราให้เขาคู่คิงด้วยก็ตามอย่างเงี้ยหรือว่า some ace queen ด้วยก็ตามก็อาจจะมี same hand ได้นะผมว่าด้วยพอร์ตออสที่มันมี dead money ของผมไปแล้วเขาเลยอาจจะต้องขอแต่ถ้าเกิดว่าผม continue นี่เขาต้องหมอบอยู่แล้วล่ะแต่มันเกิดขึ้นได้บ่อยที่เขาขอ 54,000 คนที่ plus 2 jam แล้วผมหมอบสปอร์ตนี้ก็อาจจะหมอบทุก ace jack king queen แล้วก็คอแค่ a queen ที่สูงเพราะว่า equity เวลาเจอคู่แจ็คคู่10มากกว่าก็อาจจะหมอบ a queen off ทั้งหมดเลยแล้วก็คอ a queen ทุก4 combo แหละคอ every ace ก็คือขอบของที่จะคออันนี้คือไอ้ควีนซูด ใช่ ถ้าเกิดว่าสมมติกลับกันล่ะถ้าสมมติว่ากลายว่า plus 2 open เหมือนเดิมแต่ว่า โบเทส 3 bet พี่ปุณณัทยังมีโคคอที่ Big Blind อยู่ไหมจะเป็นตัวพี่เอง ถ้าเกิดเป็นผมเองใช่ไหมครับผมว่าผมคิดในเกมไงคือผมไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมจะโคคอผมก็จะโคคอไพ่นี่แหละไพ่นี้คู่แจ็คคู่10ครับแล้วก็เอแจ็คซูด โอเค ครับ ก็ไปกันต่อนะ Original Racer ก็เหมาะไป หมอบไป หรือ Original Racer จริงๆควร close action หน่อยไหม 30,000 กว่าเอง ผ อ่ะ มว่าไพ่นี่หมอบได้เพราะว่าไพ่เขามันไม่มี overcard to Botes pass อะคือโบเทสเธอเขามี9กับ8 most likely คือโบเทสมีคู่แจ็คคู่10ครับ เขาติดท็อปแพนมาเขาตายไงheads up มันต้อง always call แล้วเพราะไพ่ผมมี bluff ได้เยอะมี2 overcard ได้เยอะแต่ที่เขาไม่เรนผมมีอะไรเรนผมมี overpair กับ two overcard กับ bluff แต่โบเทสเขาไม่มี bluff เลยใช่ไหมเขามี overpair หรือ two overcard อย่างเงี้ยแล้วเขายังต้องเจอเรนถ้าเกิดคนหนึ่งมีพวกnon pair hand chances are the other person มี pair hand ใช่ไหมมันเจอ2 คนใช่ครับเขาก็เหมาะไปนะฮะแต่คือไพ่ที่ทางเขาอาจจะ flat ก็อาจจะเป็นพวกคู่ที่เขาเปิดมาคู่8คู่7แล้วก็ A Jack suit ยัง make sense กว่าเพราะว่ามัน make นัด flush ได้มัน make straight ที่เป็นนัดได้98อีก problem หนึ่งใหญ่ๆเลยนะในพวก free bet pot นี่คือเวลาเจอ Ace King แล้วมันมาแหม่ม Jack 10สเตท คือบ น กลายเป็น แย่เลย กลายเป็นแบบยิ่งหนักเลย เจอบ่อยเลยสิ่งเนี้ย บอร์ดเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้comfortable ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆมันก็โอเคแหละเพราะว่าผมบล็อกผมคือบอร์ดแหม่มแจ็ค2ในมุมมองผมว่ามันไม่ดีเพราะว่าผมว่าเขามีคู่แจ็คคู่แหม่มได้หมดเลยแต่ A Queen Suit A Queen Suit อีก King Queen Suit อีกแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นบอร์ดที่ดีก็ดีเหมือนกันสำหรับผมเพราะผมก็มีไพ่พวกนี้ได้เหมือนกันรวมถึงคู่ A คู่ King ที่ผมมีมากกว่าเขาแล้วด้วยเขาที่ผมคิดว่าเขาอ่ะน่าจะมีคู่10คู่9อาจมากกว่าที่คนปกติจะมีผมรู้สึกว่าโอเคมาอาจจะเป็นบอร์ดที่พอจะเบสให้คู่9ได้ใช่หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่เหมาะผมอาจจะแบบ barrel turn ได้ถ้าเขาไม่เช็ค red flop อะไรเงี้ยแล้วไพ่ผมมันเป็นคอมโบที่ bet flop ได้อาจจะ comfortable กว่าถ้าเกิดผมมี A โพดำ King ดอกจิกอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเจอเช็ค raise ผมคอไปผมสามารถเล่นเทิร์นได้ง่ายกว่าแบบมันมีเทิร์นที่เป็นหัวใจที่ผมสามารถ continue ไม่ว่าจะ bluff หรือ call เทิร์นได้จริงใช่ดังนั้นถ้าเกิดผมเลือกที่จะเช็ค Ace King อ่ะผมอาจจะเช็คแบบ Ace King non hard หรอแต่ว่าถ้าเกิดให้ simplify ก็เบส 20% นี่แหละเบสทั้ง range ไปเลยแล้วก็ดูว่าเขาจะ respond ยังไงเขาอาจจะแบบคือมันไม่ใช่สปอร์ตที่เขาจะหา bluff ได้ง่ายด้วยอ่ะคือถ้าเกิดเขาเช็ค raise เขาค่อนข้าง honest ก็คือเขาก็ make her hand transparent อ่ะแล้วคราวนี้เราก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดมัน depend ว่า size เขาจะเช็ค raise ใหญ่ขนาดไหนถ้าเกิดเขาเช็ค raise ไม่ใหญ่มาก Ace King ก็ต้องขอทุกคอมโบเพราะว่ามี equity เวลาเจอเซตเวลาเจอ Ace Queen ก็ either มีแบบ7 out ใช่ไหมหรือว่ามันมีไอ้ backdoor flush equity เราสามารถที่จะplay turn ได้ด้วยครับผมครับคราวนี้ตอนเขาพอฟลอปมาผมว่าเรนเขาก็ยังคล้ายๆเดิมแหละเพราะแต่ละไพ่ที่ผมพูดมาฟลอปก็ไม่น่าจะหมอบสักอันนึงจริงๆตามหลักการแล้วเนี่ยบอร์ดเนี่ยถ้าเขามีคู่9นะแล้วเขาไม่มีหัวใจผมว่าควรที่จะหมอบครับเพราะว่า1คือ
ถ้าเกิดเวลาอยู่มีคู่ก้าวไม่มีหัวใจเวลาตกก้าวหัวใจยูเทิร์นแบดเซตคือยูเทิร์นเซตมาแต่ยูโดนฟลัชกิน yeah แล้วยูโดนคิง10ด้วยดังนั้นด้วยความที่ยูโดนคิง10กินอยู่แล้วเธอติดเซตก้าวคอด้วยคู่ก้าวที่มีหัวใจยังดีกว่าแล้วยังสามารถที่จะใช้ก้าวไปบลัฟริเวอร์ได้ถ้าเกิดยูไม่มีก้าวหัวใจยูไม่สามารถบลัฟริเวอร์ได้แต่อย่างน้อยถ้าเกิดไพ่ผมบางทีอาจจะตีแบทบลัฟ A9 ซูท sometimes อย่างเงี้ย98ซูท sometimes อย่างเงี้ย blocking flush also makes some sense right ครับคราวนี้เทิร์นน่าสนใจเพราะว่าโอเคผมเรนจ์มาแล้วคราวนี้เทิร์นมันตกเป็นคิงคราวเนี้ยถ้าเกิดว่าผมอ่ะมี A king แต่ไม่มี A หัวใจสมมติผมมี A king ลำตัดอย่างเงี้ยหรือว่า A king king หัวใจอ่ะผมยังจะอยากเบทเทิร์นมากกว่าครับมากกว่าไพ่ผมเพราะว่าผมคิดว่าผมได้ value จากอะไรจากเอแจ็คซูดที่เปิดบอลเราดำเนินทางที่เขาได้แต่ว่าผมเบทเทิร์นไปด้วยเอหัวใจเขาน่าจะบอกเอแจ็คซูดถ้าเกิดไปมีฟลัชบอลถูกไหมคือตอนแรกตอนเทิร์นผมคิดละก็มีเอแจ็คซูดอาจจะเอสคิงอาจจะซัมเอสควีนแล้วก็คู่10คิงเทนฮาร์ดไม่มีไม่น่ามีคือเขามาคิดอยู่ว่าอะไรที่ถ้าเราเบทไปแล้วเราจะได้ value จากเขาจากคอต่อมาแล้วผมรู้สึกว่าไพ่ผมอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าtwo street hand คือไพ่ผมไม่สามารถเบทเทิร์นกันริเวอร์ได้มัน value ไม่ได้แต่ว่าสามารถเบทได้อีก1 street ไม่เทิร์นก็ริเวอร์ผมรู้สึกว่าเจอโบเตสเนี่ยการที่ผมเช็คกับเทิร์นแล้วก็บลัฟริเวอร์ผมสามารถใช้ไซส์ที่ใหญ่กว่าตอนริเวอร์ได้มากกว่าเทิร์นคือเทิร์นผมว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมจะเบทเทิร์นผมไม่ควรใช้ไซส์ใหญ่เพราะว่ามันเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างดีสำหรับเขาแต่ว่าไพ่ที่ผมอยากจะเบทเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น2คู่ขึ้นไปอ่ะผมอาจจะอยากจะเบทคู่เองเงี้ยหรือว่าที่ผมพูดเอสคิงบางคอมโบซึ่งไพ่พวกนี้มันไม่ได้เวิร์ส 80% พอร์ตมันไม่ได้เวิร์สผมเลยคิดว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะบลัฟแบบโหดๆเลยนะแบบ A5 A5 อย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นที่จะต้องเบทใหญ่เพื่อให้เอสแจ็คมอบปะเพื่อต้องให้คู่ก้าวหัวใจมอบปะผมก็รู้สึกว่าเบสไซส์ซึ่งคือบล็อกก็คือ1/3นะครับหรือมากสุดคือ5พอร์ตใช่แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมเช็คแบ็คเทิร์นในริเวอร์ผมไปได้มากกว่า5พอร์ตใช่เพราะว่าดูไม่น่าเชื่อด้วยแล้วริเวอร์เขาอาจจะเรื่องข้าง transparent ก็คือว่าเขาอาจจะแบบพอร์ตมาเลยถ้าเกิดว่าเขามีเซตผมอาจจะหมอบนะถ้าเกิดว่าริเวอร์เขาพอร์ตมาเพราะผมคิดว่าเขาไม่ได้มีบลัฟเยอะขนาดนั้นใช่ไหมมันก็ทำให้แบบเราอาจจะ get away ด้วยเทิร์นเขามีก็คือเอาง่ายๆว่าการที่พี่บุญนันท์มองว่าแฮนด์เนี้ยสามารถเบทได้แค่2สตรีทเท่านั้นก็เลยเลือกที่จะเช็คที่เทิร์นแล้วก็ไปรอที่ริเวอร์เพราะว่าที่ด้วยเนี่ยเขาสามารถดูดีเทลเขาได้ว่าเขาจะทำยังไงเพราะว่าพี่บุญนันท์มองว่าสามารถอ่านเขาได้ว่าเขาไม่ได้มีบัฟเยอะขนาดนั้นหรือว่าถ้าเขาเช็คเนี่ยสามารถ value ใหญ่ได้มากกว่าที่เทิร์นแล้วก็ที่บอกก็คือว่าคอมโบเราอาจจะเป็นคอมโบ SK ที่อยากจะเช็คมากที่สุดด้วยครับใช่ไหมครับผมพี่บรรณก็เลยตัดสินใจเช็คไป all in พูดมาขนาดนี้ได้เลยกดแจมก็เลยเช็คแบ็คไว้คราวเนี้ยริเวอร์ผมชอบมากเลยว่าผมคิดว่ามันทำให้ถ้าเกิดว่าเขามีเอสควีนเนี่ยไพ่เขาดูใหญ่ขึ้นด้วยซึ่งจริงมันไม่ต่างแต่มันเป็นแบบทูแพร์เข้าใจไหมทูแพร์แล้วดอไม่ติดเลยอย่างเงี้ยเขาอาจจะคอมากขึ้นแล้วไพ่ผมมันดูเหมือนแบบมันบลัฟได้จริงๆผมมี A5 ผมก็บลัฟได้นะทรงนี้เลยใช่ไหมมาละรีเวอร์มาละมองหน้าแอบเขินเจอคนสวยได้อย่างนิ่งเลยสปอร์ตเนี่ย2นี่เป็นกูการของพี่มากเลยเนาะจริงๆนะจริงๆถ้าเกิดว่าเขาเบทแบบทูเตอร์ผมขอแล้วผมอาจจะแต่ว่าผมคิดว่าเขาจะบลัฟคู่10ด้วยทูเตอร์ครับใช่ไหมผมว่าผมจริงผมอยากเห็นเขาเบทสักประมาณไซส์ที่ผมเบทหลักคือ130,000 120,000แต่เพราะว่าถ้าเขาเบทมา200,000เนี่ยผมบอกเพราะผมคิดว่าคนที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นfull time pro เนี่ยเวลาเขาบลัฟเขาจะคิดว่าแบบไม่อยากที่จะเสียเต็มแล้วเขาคิดว่ามัน accomplish คล้ายๆกันเพราะว่าสมมติเขาบลัฟเขาอยากให้ผมหมอบแล้วเขาอยากให้ผมหมอบ Ace Jack กับ Ace Queen นี่แหละใช่ไหมเขาก็คิดว่าเบสไซส์เนี่ยก็น่าจะ accomplish จะหมอบแล้วแต่จริงๆแล้วไม่จริงๆแล้วก็คงจะเวิร์กเหมือนอย่างนั้นแหละเพราะว่าหมอบเหมือนกันแหละแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเขาจะทำอย่างนั้นเวลาเขามี value hand เขาไม่ควรเทียบเป็นใหญ่ไงเขาควรจะเป็นไซส์เดียวกันแต่ผมรู้สึกว่าคนบางทีเขาจะ greedy แบบสมมติเขามีเซต queen เนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยอยากให้ปุณนั้นมี A king และคออยากให้ปุณนั้นมีคู่ A และคอว่ะอะไรเงี้ยคราวนี้พอเขาเทียบผมข้างก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีอะไรแต่ว่าค่อนข้างรู้สึกสบายใจประมาณนึงแหละสบายใจแต่ก็คิดว่าถ้าเขามี A king เขาน่าจะคอเพราะไพ่ผมอ่ะอาจจะเป็น S king ไงแล้วเขามี S queen จริงๆก็เป็น good blocker to S king ถูกมั้ยครับแต่มันก็แปลกมันก็เป็นแบบคล้ายๆ double whammy เพราะว่าเขาก็บล็อกผมด้วยบล็อกผมอะไรพวก A5 หรือว่าอาจจะเป็น non equity เลยนะอาจจะเป็นแบบผมรู้สึกว่าผมจะเล่นไลน์เนี่ยเวลาผมเช็คเทิร์นอ่ะแล้วผม bluff river มันอาจจะเป็น non equity hand เลยอ่ะแบบผมไม่รู้ว่าผมอาจจะไม่มี65นะเพราะสปอนนี้เขาไม่ได้ดีพอผมกำลังคิดว่าน่าจะต้อง A5 A4 ใช่มั้ยแล้วก็อาจจะแบบ
พี่น่าจะมี A5 A4 ทุกคอมโบ แล้วก็อาจจะผมอาจจะบัฟคู่10แบบเนี้ย อือฮึ ใช่ไหมคู่10พวกเขาเนี่ยโบเต้มี experience จากที่หมอบได้ ครับ เออ หรือว่าคู่10พี่วันนั้นจะ barrel turn หรือเปล่า ไม่เพราะผมโกเซตไง อ๋อ แล้วผมคิดว่าเขาไม่เหมาะเป็นคิงไง อ๋อฮะ เออ ตอนคิดยังสวยดูเลย ยังยักคิ้วเลย หลิวตา ผมก็ชัวร์แล้วเขาคอเนี่ยตอนที่เขาเริ่มคิดผมรู้แล้วว่าคู่10เขาคงหมอบเร็วๆใช่ไหม ใช่ใช่ รู้แล้วว่าแล้วก็รู้แล้วว่าเขาน่าจะมีแฮนด์ แต่ ที่แย่ ว่าก ว่าเราวะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขาเหมาะกับฟินฟอนเนี่ยถ้าเกิดรอบหน้าเจอเขาผมคงเป็นแค่ฮักหมด รีถ่ายหน่ คื อ อย คือแปลกและเทิร์นอ่ะอินโพซิชันอ่ะสามารถเล่นบล็อกเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดแหละแต่ว่าตอนริเวอร์ส่วนใหญ่คีรูเลยคือถ้าเกิดจะ value bet ไม่ควร bet ต่ำกว่า half pot อือฮึ คือเราจะไม่ได้แบบ value bet ตินถึงขั้นที่จะ bet เติร์นแล้วตอนริเวอร์เพราะมันเป็นฟังก์ชันของแบบยูไม่ได้ต้องมีฟังก์ชันในการ deny equity หรือว่า protect range อยู่อะไรกลางคือว่า river นี่คือเรา bet ไพ่ดีๆแล้วหรือเรา bluff มันก็ either ดีมากหรือว่าดีกลางๆสมมุติว่าเราเบสแต่ไพ่ดีมากก็เบสใหญ่มากเลยอันนี้ส่วนนี้ผมสามารถเบส Ace King Plus ได้ก็ อือฮึ ผมว่า two thirds กำลังดีหรือว่าต่ำสุดอาจจะ half pot เธอคิดว่าเขาอาจจะคอเวลาเจอ half pot มากขึ้นหรืออาจจะ bluff raise เวลาเจอ half pot มากขึ้นเจอคนที่ถ้าเกิดเราคิดว่าเขามีคู่10อย่างเงี้ย เขาจะ หรือ Queen หรือแจ็ค10แจ็ค10คงไม่น่ามี preflop แบบคู่10หรือว่าเขามี Ace Queen อย่างเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเรามี Ace King เนี่ยเขาอาจจะ turn into a bluff ได้ turn to bluff ครับ แต่ถ้าเขา turn into a bluff A king เราก็อาจจะเล่นลำบากอีกหนึ่ง straight ผมมองครับผมมองทุกคนเนี่ย คิดนานอันนี้เหม่อป่ะครับหรือว่าไงโบเทสไม่เหม่อกำลังคิดถึง จริงๆสปอร์ตเนี่ยคู่10อ่ะมันไม่ควรใช้บลัฟนะมันควรใช้คู่อะ ผมว่าควรใช้ queen jack นะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ที่ มัน ทู ควร แพ้ ใช้ ที่โดน counter feed อะดี อะไร ป่ะ นะ ทูแพ้ที่โดน counter feed ไง แต่เขาไม่มีฟรีฟลอปไง อ๋อ แต่ว่าเราอาจจะใช้คู่อ่ะต้องสักอันหนึ่งอ่ะอาจจะแจ็คเอสแจ็คเงี้ยเพราะว่ายังดีกว่าเอสแจ็คที่บล็อกคิงแจ็คอะไรเพราะว่าไพ่ผมมันไม่มี A10 อยู่แล้วมันเป็นเฟกบล็อกเกอร์เพราะ A10 ผมไปเทอมออก 100% เพราะว่าผม อยาก stack อยากสแต็กพวกคู่2คู่เซตใช่ไหม yes ดังนั้นมันเป็นเพลย์บล็อกเกอร์แต่ว่าผมอาจจะเช็คแบ็คคิงแจ็คเทิร์นที่แบทริเบอร์แล้วไม่หมอบนั้นอยู่อาจจะอยากเช็คแจ็ค ก็เทคดาวพอร์ตนี้ไปนะฮะแล้วก็ ถือว่าเขาก็เล่นดีนะหมอบแทน หมอบได้นะใช่ ใช่ แล้วก็พรีฟอร์ก็ถือว่า make sense นะเพราะที่เราคุยกันว่าถ้าเกิดเราอยากจะ construct flatting range ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ต้อง study มากขึ้นเพราะว่าแบบที่เราเคยพูดกัน stack ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดคนที่เปิดมี30คนที่เปิดมี100ก็ต่างเผยการที่คนที่เปิดมี100อ่ะเราควรที่จะโฟเบตมากกว่าใช่แต่ว่าถ้าเกิดในสิ่งที่ผมเคยเห็นมาถ้าเกิดจะ flat ก็ไพ่เขานี่แหละจะเป็นไพ่ที่ flatting range build around เลย ครับ สวยก็ถือว่า nice hand นะครับ ก็แฮนด์เมื่อกี้คีย์เทคเอาไว้ก็คือมันมีทั้งโคคอไปทั้งอะไรแต่ก็อย่างที่พี่บุญนัทบอกว่ามันก็ต้องดูด้วยสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ว่าเด็ดไปโคคอทีเบ็ดกันมั่วซั่วเต็มไปหมดนะฮะก็ฟังก็เอาไปลองปรับกันดู สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับแฮนด์เมื่อกี้คือการที่พี่ปุณณบอกว่าบางแฮนด์เนี่ยอย่างเช่นท็อปแพร์ไฮคิกเกอร์เนี่ยมันเป็น two street hand แล้วก็ถ้าเกิดว่าการที่เราเลือกไป bet river เนี่ยมันอาจจะได้ value มากกว่าซึ่งก็จริงนะแต่ว่ามันอาจจะมี disadvantage ตรงที่ถ้าเราให้ free card turn เนี่ยเขาอาจจะแซงเราได้บางที sometimes มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้อง แล้ว ชั่ เว ง ลา น้ำหนัก เบ็ดน้อยตอนเทิร์นโอกาสที่เขาจะคออีกหนึ่งทีมมากกว่าบางทีที่เขารู้ว่าเบ็ดใหญ่ด้วยซ้ำแล้วเราคิดว่าเรนเขาเป็นยังไง ครับโอเคเรามาดูแฮนด์ต่อมาก็อยู่ที่ซูเปอร์เมดขำทำไมเราขำเลย ทำไมก่อน เราขำทำไมแฮนด์นี้เป็นยังไงพี่ปุณณ เห็นใช่ผมคือในโต๊ะเดิมอยู่นะโต๊ะเดิมแต่ว่าปลายขึ้นมานิดนึงเป็นถึงมัน10,000 เหรียญตอนนี้เราก็มีสตาร์ทแฮนด์เรามีกี่บิ๊กเนี่ยมันมี64เพราะเราเปิดไป20คือเลเวลหลังจากเมื่อกี้หน่อย ใช่ครับเลเวลก่อนดินเนอร์เบรกเลยก็ยังอยู่ แจ็ค8ซูท UTG เลยเหรอครับโบ โลแจ็คเขามัน6คน อ๋อก็คือเป็นซิกแม็กซ์ ใช่แต่ UTG จะเปิดแจ็ค9อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า7คน8คนเนี่ยนะแต่ว่าใช่คือจริงๆสปอร์ตเนี่ยผมรู้ว่าโดนจากในคัทออฟอ่ะถ้าเกิดเล่นเพื่อชิฟเล่นอะไรก็ตามอ่ะมันน่าจะคอนติเนียจาก9แจ็ค10แต่ว่าคือแจ็ค10คอนติเนียอยู่แล้วแจ็ค9น่าจะเป็นเอจแล้วก็เพราะเราต้องมีบางไพ่ที่หมอพวกควีน8แจ็ค8อะไรอย่างเงี้ยหมอควีน8อะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาคือผมคิดว่าเวลามันเป็น60กว่าบิ๊กไบล์เขาไม่ควรที่จะ3 bet size leg แต่ว่าผมพยายามดูสแต็กอื่นคือเวลาเดียวที่จะ3 bet size leg อ่ะคือถ้าเกิดว่ามันมีพวก15บิ๊กไบล์ไอ้พวกนี้เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะอันนี้มัน2จุดอันนี้มัน2.7ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่านี่ก็ดีฟใช่ไหมแล้วก็
คือบิ๊กบลายอันนี้ไม่จำเป็นที่ต้องโกดสมอก็โกด2-6นะถ้าเกิดเขาเรทเป็น6บิ๊กบลายผมหมอบแต่ผมรู้สึกว่า ผมอยากเล่นไพ่ด้วยมีเหตุผลว่าทำไมมันไม่เกี่ยวกับการมันเป็นไพ่โปรดผมกับโค้ชผมเป็นไพ่ที่แบบเหมือนโตมาด้วยกันแล้วก็ชอบเล่นเป็นไพ่เนี่ย ไพ่ สู้นี่เลย ไพ่ชอบ ไพ่ชอบแล้วผมก็ดูอยู่ไม่ด้วยแต่ว่าอีกอย่างนึงผมรู้สึก เขาที่เป็นเล็กด้วย เขาตีเป็นเรื่องลงด้วยใช่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าโพสต์ฟลอปผมสามารถที่จะอาจจะเล่นไม่ได้เป็นรองเงี้ยก็อาจจะไปเอาเพลย์เขาได้ไม่ถึงเอาเพลย์อาจจะคอไพ่ที่มันเป็นมิกซ์ฟรีเควนซีได้เพียวขึ้นครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปคอแจ็ค7อะไรมั่วๆเนี่ยไม่ได้นะหรือว่า A 9ออฟคือเอาง่ายๆว่าคือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรามีโพสต์ฟลอปแต่อธิบายก่อนคือว่าเราไม่ได้แบบ expand range นะแต่ไพ่ใน range ที่เราสามารถคอได้แต่ว่าในเทอรี่ละคนมีอย่างเงี้ยผมว่าเราสามารถขอได้กว้างขึ้นก็คือสมมติถ้าผมขอขยายนิดนึงก็คือว่าพี่มนัสบอกว่าอันเนี้ยของพี่มนัสอาจจะเป็นแจ็ค9ซูทสมมติแจ็คซูทที่สุดท้ายอ่ะแต่ว่าแจ็ค9ซูทเนี่ยคือถ้าที่เป็น6บิ๊กบายแจ็ค9ซูทแต่อันเนี้ยไซส์เขาอ่ะก็เล็กลงมาด้วยแล้วเราก็สามารถขยายเพิ่มขึ้นได้นิดหน่อยตามไซส์เขาที่ลงมาถูกไหมฮะตามออสแล้วในเมื่อแต่ว่ามันก็คงยังขยายได้มากไม่เยอะขนาดนั้นก็อาจจะแจ็ค8อาจจะต้องคอบางทีหมอบบางทีแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเจอคนที่โพสต์ฟลอปเราไม่ได้เล่นเป็นรองหรือว่าเราคิดว่าเราอาจจะเหมือนก็อาจจะเป็นสไตล์ที่อาจจะ passive กว่า aggressive เราก็อาจจะพิวพวกนี้ได้มากขึ้นถ้าเกิดเราเจอคนที่เก่งกว่าเราเยอะหรือว่าไม่ต้องเก่งกว่าเราแต่ aggressive มากอ่ะคอพวกไพ่ฟินพวกนี้ก็ไม่ค่อยดีเพราะเราไม่สามารถ realize ได้เยอะใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าคนนี้คือเขาจากที่ผมเห็นนะผมไม่ได้เห็นเรื่อง3 bet พออาจจะผิดผมอาจจะรู้คิดว่าผมเห็นเขาเปิดไพ่ค่อนข้างกว้างไงแบบ7-5ซูทอันนั้นการอะไรเงี้ยแต่ว่าการเปิดกับการเวทมันต่างกันหลังจากเทปเนี้ยไม่ได้เล่นเขาอีกแต่ผมได้ข่าวมาว่าเขาตีเบสค่อนข้างไทยอันนี้ก็คือถ้าเกิดผมรู้เขาตีเบสไทยผมจะเหมาะไพ่นี้แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เล่นไพ่กว้างแต่พวกฟอร์พาสซีฟอะผมว่าคอผมมันก็ไม่แย่โอเคใช่ไหมครับมันก็มีหลายซิทูเอชันนะครับแล้วมันอาจจะเป็นสปอร์ตที่เขาตีเบสได้ไลขึ้นด้วยเพราะว่าคนข้างหลังแต่ละคนเมื่อกี้ไม่ใช่เป็นพวกประเภทที่โคโฟเขาเป็นคนที่แต่มันก็พูดยากอีกเพราะว่าเขาอาจจะแฟลตได้เยอะด้วยเพราะว่าคนสควีซน้อยมันก็ได้ทั้งมองได้หลายแบบนะครับครั้งที่ฟลอปมาเนี่ยผมก็คิดแล้วตอนที่ผมคอไปว่าทำอะไรลงไปเนี่ยเพราะว่าเจอฝันรอคราวนี้เล่นยากเพราะถ้าเกิดเราทำอะไรลงไปเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรามีแบบพวกที่เล่นง่ายคิงแจ็คโปรดัมคิงแจ็คไปเราก็แค่เช็คคอฟลอปนะอาจจะเช็คเรสบางทีพวกควินแจ็คอะไรแต่ว่าตามหลักการแล้วผมว่าสปอร์ตเนี้ยถ้าเกิดจะเรสฟาสต์ดรอเราอยากที่จะมีเราไม่อยากมีฝรั่ง2ตัวคือเราอยากมีแบบดีสุดนะ5-4โปรดัม6-5โปรดัมอะไรอย่างเงี้ย5-4นี่ดีสุดเพราะมีอัลตีเป็น2บรรทัดด้วยแต่ว่าถ้าเกิดจะเลือกไพ่ที่มีเป็นฟลัชดรออื่นๆเพราะพวกนี้แค่ 2-3 คอมโบใช่ไหมครับแม้ฟลัชดรอเราไม่เรสอยู่แล้วเรา always score เรา always score เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาหมอบไพ่ที่อาจจะ bluff เราใน turn river คือมีท็อปแพร์เราไม่ได้ทำให้ไพ่ใหญ่กว่าเราหมอบละแต่ว่าสมมติเราคอ A5 A6 โปรดัมแล้วเทิร์นตกโปรดัมคุณก็มีพวก king queen off king jack off เนี่ยเขาต้อง barrel เขาจะ bluff ถ้าเขามีโปรดัมอันนั้นคือส่วนแต่การที่เรามีแบบแจ็ค8ซูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคที่จะเช็คเรสเพราะว่าเขามี king jack โปรดัมตัวหนึ่ง king queen โปรดัมตัวหนึ่งอย่างแรกคือทำให้เป็น hand fold อย่างที่2คือเราไม่ได้ double block Broadway pair เขาอะคู่แจ็คคู่แหม่มคู่คิงใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่ได้บล็อก A suit something ที่อาจจะคอฟลอปแล้วก็หมอบเธอเพราะเดี๋ยวคนได้บอกว่าทำไมเธอถึงแบทเพราะว่าการที่เขาอาจจะตีแบทเราด้วยอะไร A8 suit เงี้ยการที่มี8โพดัมก็ดีไงใช่แล้วเขาอาจจะมีถ้าเรามี8โพดัมเขาอาจจะมี A8 หัวใจ A7อะไรพวกนี้ยังได้อยู่ซึ่งบางทีเขาก็ไม่หมอบฟลอปหรอกแต่ว่าเทิร์นในบางเทิร์นเขาอาจจะต้องเริ่มหมอบแล้วเขาโดนแบโรเทิร์นเขาจะคอไม่ไหวใช่เพราะเราเองก็ไม่ได้แบโรเทิร์นได้เยอะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราแบโรเทิร์นได้อะมันต้องเป็นไพ่ที่เพิ่ม equity เราใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อผมมาถึงจุดนี้แล้วนะในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วมาถึงจุดนี้แล้วทำยังไงแล้วผมคิดว่าผมก็อยากที่จะเลือกอันนี้มากกว่า98ด้วยมันเป็นstronger hand อ่ะใช่ไหมผมก็มันก็เลยแบบเหตุผลที่98มันเช็คเรสได้ไม่ดีมากเพราะว่าเวลามันตกแบบคิงพวกนี้เทิร์นเราไม่สามารถเบ็ดได้อันนี้มันเรายังบล็อกพวกสำนักสมุด X แจ็คทำอะไรเงี้ยแล้วเราไม่บล็อก 10x ซูทด้วยใช่ไหม 10x ซูทที่แบบบางที19ดอกจิกอาจจะต้องหมอบฟลอปเลยแต่ว่าพวกแจ็ค10ล้ำตัด19ล้ำตัด18ล้ำตัดเนี่ยอาจจะต้องคอฟลอปจริงอาจจะต้องหมอบเทิร์นถ้าเกิดไม่ล้ำตัดเนี่ยใช่แล้วเราก็อยากให้เขามีคู่คิงคู่ควีนที่เขาหมอบเช็คเรสด้วยไหมบางทีอาจจะคอเขาอาจจะยังไม่หมอบฟลอปแต่อาจจะหมอบเทิร์นใช่หรือว่าอาจจะแค่คอฟลอปถ้าเกิดมีโปรดัมตัวนึงซึ่งการแข่งขันนี้มีแจ็คโปรดัมก็ดีถ้าเกิดเขาหมอบทุกคู่แจ็คแต่คอด้วยคู่แจ็คโปรดัมแล้วก็บล็อก
คอมโบนั้น ครับ ครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียในเมื่อมาถึงจังหวะนี้แล้วเช็คเลนซะเลย แต่จังหวะนี้ผมว่าคอมโบผมโอเค อืม ถ้าเกิดว่าพรีฟอร์มมันโอเคนะผมไม่แน่ใจว่าพรีฟอร์ม เอาเป็นว่าถ้ามาถึงตรงนี้แล้วคอมโบเนี้ยโอเค As แอดเพลย์อันเนี้ยผมว่าโอเค มาดูเทิร์นกันครับ ถ้าเทิร์นติดเลยก็ดี ถ้าเกิดเทิร์นติดผมก็เป็นไม่ใหญ่หรอก อืม ครั้งที่ก่อนที่เราไปเทิร์นเราพูดถึง value range กันดีกว่าคือ flop ครั้งนี้เราพูดแล้วเราเช็ค raise some flush draw ครับ พูดถึงรับไปแล้ว value เราอาจจะ raise ท็อปทูไหม top 2ใช่ A3 ถ้าเกิดผมไม่ four bet pre ผมจะแค่ขอเพราะว่าผมไม่ได้บล็อกเป็นตัวเซตเขา2คือผมรู้สึกว่าบางทีเราต้อง trap ไพ่2มาที่คอดาว3 street การที่เราบล็อกทั้ง A ทั้ง3อย่างเงี้ยมันบล็อก A in particular แต่มันไม่ดีเพราะเราบล็อก calling range เขาดาวอะแต่แค่ A10 มัน very very good ไงเราก็มีเซต3ที่เป็น value ครับคราวเนี้ยมันแล้วแต่อยู่จะเล่นยังไงถ้าเกิดดูบางทีอาจจะมี Ace King ใน range ที่ไม่ได้ four bet pre อย่างเงี้ย Ace King ก็น่าจะ check raise บ้างกว่า Ace Queen ตามลงไป อาจจะมี S King S10 เซต10เซต สาม 3 ประมาณนี้ใช่ครับแล้วก็แต่ด้วยความที่ฝากตัวคอมโบเราบลัฟมันน้อยแล้วเราไม่อยากใช้แบบซื้อสเตตบนที่เราพูดกันว่าเราไม่อยากใช้ King Queen King Jack King Jack เราอาจจะต้องบลัฟไพ่ที่มี direct out แต่มันโหแต่นี้มันดูไม่เคลียร์นะคือพวกคู่เล็กๆที่มี backdoor straight draw แล้วก็ backdoor flush draw คู่5คู่4โพดำ ครับ ใช่ไหมแล้วก็หมอบคู่6คู่7คู่8ที่ไม่มีโพดำ ใช่ ครับ อะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าแล้ว what if ถ้าเป็น combo draw ล่ะพี่บุญนัทถ้าเป็น king jack spade หรือว่าเป็นking queen spade ส่วนใหญ่ผมจะคอ อือฮึ ก็ผมว่าไพ่เรามันเล่น2 4ได้ง่ายมันเช็คคอได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ ครับ มันก็ยังมี value นิดนึงถึงแม้เรามีพลังของตัวที่เขายังมี offsuit broadway ที่สามารถ bluff เรา turn river ได้เรามี king jack ประดำเขายังมี king queen off queen ประดำได้อยู่ปะ ใช่ ใช่ไหมเรามี queen jack ประดำเขายังมี king jack king queen off king ประดำ king ประดำได้อยู่ใช่ ครับ ไปกันต่อครับเทิ เทิ ร์น ร์นตก king คราวนี้ผมว่ามันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะเพราะว่าคู่ เอา king เราเพิ่มนะ คู่ king เขาเป็นเซต king นะเอก king ก็เป็น2คู่นะแต่คราวเนี้ยผมว่าแจ็คโพดำมันดีเพราะว่าถ้าเกิดเขามีควีนแจ็คนี่นะเขาจะคอฟลอปได้นอกจากควีนแจ็คโพดำเขาจะต้องมีแบ็กดอร์ฟลัชดรอมันก็จะมีควีนแจ็คหลามตัดใช่ไหมครับ ครับ หรือควีนแจ็คออฟที่มีแจ็คโพดำซึ่งคอมโบ อืม ควีนแจ็คออฟแจ็คโพดำมันเยอะกว่าอินเตอรี่เพราะควีนแจ็คโพดำมัน1คอมโบถูกไหม ใช่ ควีนแจ็คออฟแจ็คโพดำถ้าเกิดผมไม่มีแจ็คโพดำนะมี4คอมโบ อืม การที่ผมบล็อกแจ็คโพดำอ่ะมันกลายเป็นว่าควีนแจ็คที่เขาจะบีได้มันเหลือแค่ควีนแจ็ค ไดมอนด์เท่านั้น คอมโบเดียวอ่ะ ใช่ จาก5หรือผมรู้สึกว่ามันเป็นโอเคที่จะเป็น2คือไพ่ผมมันพิกอัพเอควิตี้คือถ้าเกิดเทิร์นมันตกแบบเบิ้ล10เนี่ยผมไม่หมายเช็คโฟแล้วไพ่ผมมันไม่ได้ดีมากแล้ว ไม่ได้ไป แล้วก็ ต่อ ติดมันก็อาจจะแพ้ฟูลเฮาส์หรือว่าแพ้ฝัดใหญ่กว่า ครับ เขาที่เทิร์นผมอ่ะ1เช็คแจมผมว่าไม่ดีเพราะว่าผมว่ามันวีคเกินแล้วก็คือเรนเทอร์เขาจะรีโอเพนอ่ะเราเช็คแจมมันไม่ได้มี accomplish เยอะอะ อืม แต่ผมรู้สึกว่าการที่ผมเบสไปเนี่ย1คือเขาไม่ได้จำเหมือนผมได้ง่ายเพราะคราวนี้ผมมีเซตได้ผมมีควีนแจ็คได้ ใช่ ควีนแจ็คควีนพอจะมีควีนแจ็คหลามตัด แต่ค ใช่ วี ไหม นแจ็คได้มาซะเอง ใช่ หรือว่าเคลื่อนควีนแจ็คพอดำผมว่ามันก็ไม่ได้เพียวคอฟลอปหรอกมันก็อาจจะเรสแต่อาจจะเรสไม่เยอะเท่าใช่ไหมที่จากที่เห็นมันพูดมาแล้วก็ผมรู้สึกว่าไพ่เขาเนี่ยยังมีพวก 10x backdoor flush draw ที่หมอบได้เขาอาจจะมีตอนเนี้ย King Queen โพดำที่เจอไซส์ที่อาจจะเริ่มไม่ชอบก็ได้เพราะบางที King Queen โพดำติด King ไพ่ผมอาจจะกิฟต์อัพถูกไหมผมมีคู่5คู่4ผมอาจจะไม่บลัฟเทิร์นต่อเพราะว่ามีโชว์ดาวน์ถูกไหม อืม คราวนี้เฟสเบสเนี่ยผมว่าแต่แปลกนะเฟสเบสนี้ผม rather call King Queen โพดำ Queen โพดำมากกว่า A5 A6 นะ อืม ที่ไม่มีโพดำ ทำไม อันนี้ ฮะ มันมีเศษรอเพิ่มมาฮะถ้า มันมี เป็น King มันมี Queen สเตรทรอเพิ่ม อืม แล้วมันมี additional equity แล้วมันก็ยังมี bluff equity ด้วยว่าบางทีอยู่ call turn ไป King Queen หรือว่าตกโพดำคุณสามารถแจมมันกับ bluff ได้ แล้วก็AX มันไม่ได้ improve ได้อะแล้วก็โดยเพราะ A5 A4 ยิ่งบล็อกบลัฟผมอีกพวก54 ใช่ ไหมพวกturn sizing ผมรู้สึกว่าถ้าเกิด deep กว่านี้ผมไม่ควรเบ็ด size leg อาจจะเพราะเรา value range เรามันอาจจะเป็นไพ่ที่ผมอาจจะไม่เบ็ด A10 ทุกครั้งก็ได้ ครับ ผมอาจจะเบ็ด set 3ขึ้นไปเลยด้วยซ้ำก็ได้ set 3 summer X10 แล้วก็ set 10 ครับ แล้วก็ Queen Jack ก็อาจจะเบ็ดแบบ two thirds อย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่ stack มัน awkward นะเพราะว่า นักเวิร์ดจริงที่เทิร์น มันมีเกินพอร์ตประมาณ100เมื่อกี้130% พอร์ตปะผมไม่แน่ใจ ครั เห บ มือนกัน ครับ ผมเลือกบล็อกเพราะถ้าเกิดบล็อกอะแล้วเขาคอผมยังมี SPR เกือบ 0.8 หรือเปล่าที่จะเพลย์ได้ พูดให้เขาโฟล ประมาณ ได้ แต่คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเบสเทิร์นไปแล้วเขาคอแบบที่เขาคอเนี่ยผมกิฟต์อัพคอมโบผมนะเพราะผมบล็อกโฟลริเวอร์ ครับ ผมบล็อกA8 โพดำที่อาจจะคอ
เธอแล้วก็หมอบริเวอร์บล็อกคิงแจ็คโพดำแล้วก็ไม่อยากจะบลัฟด้วยฟัดดอร์ normally ใช่เพราะว่าแบบก็อาจจะแบบแจ็คโพดำอาจจะไม่ได้คอทุกครั้งคิงแจ็คโพดำเนี่ยเขาน่าจะหมอบริเวอร์ถูกไหมเรามีแจ็คโพดำมันไม่ดีใช่ฝัดดอที่อยากจะบัฟอาจจะเป็นพวกล่างๆมา4-5ล่างๆถ้าเกิดจะบัฟคือบัฟไม่บัฟแต่ว่าถ้าล่างๆสปอร์ตเนี่ยมันก็แทบจะไม่ดีแล้วเพราะว่าเขาอาจจะมี A5 A4 ที่หมอบอยู่ดีโฟเหมือนกันใช่หลายต้องบลัฟแบบสปอร์ตดีนะเอาเพี้ยนอะไรปะ5-4หลังตัดที่เธอเนี่ยนะคือแบบไม่มีอะไรเลยไม่เกี่ยวเลยใช่เราไม่ได้หมายด้วยที่เขาจะจามเสร็จแล้วก็ริเวอร์จามเราไปได้ต่อเพราะริเวอร์โพดำไม่ตกคราวนี้เราแบบเราไม่ได้บล็อกฝัดดอเขาไงใช่ไหมถูกถ้าพูดถึง in theory นะใช่ 5-4 diamond นี่ก็มันเลยล่ะมันพยาขาคือมันไม่บล็อกอะไรอยู่นะพี่เลยว่าคือริเวอร์value rate เรามันก็แบบคราวนี้ริเวอร์ผมอาจจะไม่จาม A10 ด้วยซ้ำอ่ะมันก็ยิ่งกลายเป็นเราไม่ต้องมีบลัฟยังไงผมว่าอาจจะบลัฟแบบคู่แบบ5-4แล้วมันคู่5คู่4ออกมาแต่บังเอิญมันเป็น8คราวนี้เวลาที่จะบลัฟริเวอร์อยู่อยากที่จะบล็อกriver to pass ที่เขาจะมีได้ก็คือว่าเขาจะมี A8 ผมคิดว่าเขาอาจจะหมอบ A8 หัวใจเทิร์นแต่ผมคิดว่า A8 โพดำobviously เขาต้องคอเพียวแล้วการบล็อก A8 โพดำและ King 8โพดำผมว่ามันค่อนข้างที่เป็นที่ดีกลายเป็นดีแล้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่า5-4โพดำจะ bluff river มันจะ always bluff ผมว่านะถ้าเกิดว่า river ตก5หรือ4คือเรา river แพ้คือเขามี ace ซับไม่ได้แล้วไงใช่ไหมคราวนี้ผมก็คิดว่ามันก็คอนเซ็ปต์เชอรี่มันก็คล้ายๆกันที่ผม river คู่8แล้วผมบล็อก straight ตั้งแต่เธอแล้วก็บล็อก2 two pair เขาจะมีได้คือ king 8 a 8มันรู้สึกว่าโอเค have to bluff something right like ถ้าเกิดว่าผม bluff แค่5-4ต้องตัดมาจะน้อยเกินไปผมใช้อันนี้แหละใช้อันนี้อย่างเดียวเลยแหละผมว่าใส่เข้าไปผมก็เลยเราก็ไม่เหลือไซส์ดูไซส์แล้วไม่น่าจะมีไซส์อื่นแล้วด้วยใช่เพราะอันนี้เราไม่ได้เบ็ดคู่เดียวแล้วเราก็ต้องจามเวลา 0.8 ก็เราพูดใช่เพราะเราหลับตาคือมันแปลกมากเพราะตอนเทิร์นผมคิดโอเคเขาขอผมไม่ติดยอมอ่ะแล้วมันตกตัวนี้ไงผมก็แบบถ้าเกิดมันตกแจ็คเนี่ยแล้วมันเป็นโฟร์ไลเนอร์ที่ไม่ใช่สเตรทถ้าเกิดผมจัดกับบลัฟนะผมว่าเราเบ็ดไซส์ไม่ใหญ่เราเบ็ดแบบ 25% 1/3เพราะว่าเขาต้องเหมาะพวกแบบ AX Kingที่ไม่เป็นสเตรทโพดำหรือว่าบางทีเขาอาจจะต้อง mix แบบ2คู่ด้วยซ้ำใช่ป่ะกลายว่า8ตัวนี้มาทำให้complicating นะว่าคราวนี้กลายผมรู้สึกคอมโบผมใช้ได้as play กลายเป็นคอมโบใช้ได้8พาจน8นี้มีแค่3ตัวเองนะที่3ตัวทำไมไม่ตก7ออฟสูตรไปวะจบๆแล้วได้เช็ค4เผื่อถ้าเสียออฟสูตรยังเช็คเลยเขาไม่กล้าเบสเปล่าบางที sometimes ผมว่าเขาอาจจะช้าเพราะเขาอาจจะคิดว่าจะมี S แต่นี่คือเหตุผลว่าโอเคสมมติผมติดฝัดผมทำยังไงผมแจมนะเพราะเขาไม่น่าจะมีบลัฟเยอะใช่ไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางทีตอนฟลอปเนี่ยเราเรสคู่5คู่4ที่มีโพดำตัวนึงเพราะว่าบางทีเราเบสไปริเวอร์ตกโพดำเราจะได้มีบลัฟได้ด้วยเมื่อเราจะไม่มีบลัฟเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าฟลักตกแค่นั้นเองใช่เพราะต้องบอกว่าสปอร์ตอย่างนี้นี่คือแอสไฮเซกเลยกันนี่มันจะหาบลัฟนี่มันไม่ได้หาง่ายๆนะไม่ได้แบบจะโหมั่งมองกันแล้วก็ทันเอานี้มาใช่แบบเมื่อกี้เถิดโพดำตกเราไม่ได้มีพวกแบบไพ่พวกคู่อย่างนี้เลยเงี้ยมันบางทีมันกลายเป็นว่าริเวอร์เราไม่เป็นเซตก็คือไม่มีบลัฟเลยกลายเป็นว่าริเวอร์เราก็จะมีแต่นัดแต่ว่าจริงๆมันไม่ทำได้ทุกครั้งแล้วมันก็ที่บอกโป๊กเกอร์มันเป็นเกมของฟรีเควนซีคือทุกอย่างมันต้องมิกซ์หมดอ่ะมันต้องมันก็ต้องรับสถานการณ์ด้วยแบบผมว่าทางที่ดีคือทุกคนเวลาเล่นควรที่ลองคิดว่าจังหวะเนี้ยเรา value เล่นเรามีอะไรบ้างเวลาเราบลัฟเราควรบลัฟบ่อยขนาดไหนแล้วถ้าเกิดเราก็คิดคร่าวๆในหัวว่างั้นเราก็ถือว่าเราทำครึ่งก็บางทีก็อาจจะมองนาฬิกาดู randomize เอาหรือว่าคิดว่าเฮ้ยตานี้เราทำตาหน้าเราไม่ทำคนอื่นเขาไม่รู้นี่ว่าตาไหนเราทำบ้างตาไหนไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยก็คือถ้าจะเอาให้เป็นพื้นฐานก็ไม่ควรจะทำแอคชั่นอันหนึ่งมากเกินไปครับแบบ A10 เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันไม่ได้เรสทุกครั้งใช่ก็คิดว่าเฮ้ยเจอคนนี้แล้วก็บางทีเราอาจจะเล่น exploit นิดนึงเวลาเล่นโดยเฉพาะพวกฟิลใหญ่ๆที่ไม่ใช่ไฮโรลเลอร์ว่าคนนี้เป็นคนที่ขี้คอไหมแต่ว่าไม่ค่อยบลัฟเธอเป็นพวกขี้คอที่ไม่มีทางหมอบA เลย2สตรีแล้วไม่มีทางหมอบคู่คิงน่ะก็เรสทุกครั้งเลย A10 แต่ว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบบลัฟต่อแล้วเรสค่อนข้างว่างพรีบลัฟเราอาจจะคอมากกว่าปกติคอให้เขาบลัฟให้เขายิงมาครับยิงจุดนี้ผมว่าน่าสนใจมากก็คือที่บุนัทตอนต้นของแฮนด์นี้บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะอย่างเช่น A3 เนี่ยเราอยากเป็นคอเพราะว่าเราอยากจะเหลือ strong hand ที่เอาไว้ call 3 street 3 street แจมมากครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการจะเป็นว่าถ้าเราจะเหลือแค่อาจจะเหลือแค่ A เดียวท็อปแพรไปทีสตรีทริเวอร์มันอาจจะเหนื่อยและ A3 โอกาสที่อยู่จะ value cut ตัวเองมัน value cut คือว่า value bet แต่ไปเจอแฮนด์ที่ดีกว่ามันเยอะกว่า A10 เยอะเพราะ A10 1เขามี A3 ได้
ถูกไหมแล้วแต่ว่ากลายเป็นเรามี A3 เขามี A10 ได้ มันกลายเป็นมันมี X factor เราจะโดน ด้วยใช่มันไม่ใช่แค่ว่าเราบล็อกคอดาวน์เรนครับเพราะว่า obviously เซต3เซต10มันดีสุดเพราะว่าเราไม่มี A แต่ในการที่เรามี A เนี่ยอย่างน้อยเราอยากที่จะมี A two pair combo ที่ยัง beat core down range ของเขาที่เป็น two pair เหมือนกันอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจใช่ไหมเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจนะแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเจอคนที่ยังไงเขาก็คอสามารถ stack out top pair อย่างเดียวก็ value อะไรก็เล่นๆไปเถอะไม่ต้องแทรปไม่ต้องอะไรมันถือเป็นเหตุผลที่เป็นโป๊กเกอร์นะแต่เพราะเวลาผมเล่นโป๊กเกอร์ในแต่ละที่ในแต่ละทีมที่เมื่อกี้ถามก็คือว่าผมเล่นต่างกันทุกตลอดใช่มันสมมติว่าเมื่อกี้โบเตเขาเป็นคนเล่นเชสใช่ไหมเชสมันจะมี optimize scenario เลยว่าอยู่ตัวนี้เหลือกี่ตัวอยู่ต้องเล่นอันนี้ดีสุดแล้วมันไม่มีดีกว่านี้เพราะคอมพิวเตอร์มันซอฟแล้วโป๊กเกอร์เวลามันซอฟตาม equilibrium ที่เขา assume ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเล่นตาม equilibrium เหมือนกันและอันนี้คือ best response มันเป็น unexploitable strategy นะคือว่าอยู่เล่น GTO เนี่ยคือยังไงมันก็ไม่ได้เสียเงินหรอกแต่ว่ามันมี adaptation ที่อยู่สามารถทำได้ที่อยู่สามารถที่จะกินมากกว่าเดิมถ้าเกิดเจอคนที่เล่นin a particular way แต่คนที่เล่นอีกแบบจะแบบไหนแบบ1แบบ A แบบ B แบบ C แล้วครับนี่คือที่เขาเรียกว่าบางทีเขาเรียกว่า node lock ก็คือว่าถ้าเกิดคนเนี้ยเล่นไม่ได้ตามคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเราล็อกให้เขาเล่นสไตล์น่ะแบบไหนถึงจะดีกว่าแต่ว่าในชีวิตจริง node lock มันยากเพราะว่าคนมันไม่ได้เล่นเหมือนกันทุกวันทุกตาด้วยบางทีมีลมบางทีมีทิ้วบ้างมีความมันใช่ว่ามันต้องใช้ความรู้สึกอยู่ในตานั้นเลยว่าเฮ้ยตานี้เราคิดคู่ต่อสู้ได้ยังไงแล้วว่าเราคิดว่าคู่ต่อสู้เขามองเราว่าเราเล่นยังไงอยู่นี่ก็ต้องนอกจากมันเป็นจิตวิทยานะมันเป็นเกมนอกจากสกิลแล้วได้ประสบการณ์แล้วผมว่ามันเป็นกีฬาด้วยมันไม่ใช่แค่แบบเหมือนอยู่เรียนหนังสือแล้วเป็น theory มันเป็นกีฬาเพราะว่ามันเป็นการที่แบบอยู่ต้องคิดนอกกรอบอยู่ต้องแบบเหมือนคิดพยายามที่จะแบบเอาเพลย์คู่ต่อสู้อยู่โดยที่บางทีเราไม่ได้ใช้แค่พื้นฐานของหลักการในเชิงของตัวเลขหรือว่า probability อย่างเดียวแล้วผมชอบที่ว่าพอมันเป็นกีฬามันมีเรื่องของ determination and will เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะก็คือภาษาไทยแปลว่าอะไรวะความมุ่งมั่นมันอะไรบากบั่นอยากเอาชนะด้วย strategy ที่คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ exploit พี่บุญบอกว่าสามารถกินมากขึ้นได้ value bet เพิ่มขึ้นได้ด้วยการ exploit แล้วก็เสียน้อยลงได้เหมือนกันสมมติคอมพิวเตอร์บอกว่าอยู่ต้องบลัฟคอมโบนี้เพราะว่ามันดีสุดที่จะบลัฟอย่างนั้นแต่ดูเจอคนที่เขาหน้าหมดเขาไม่หน้าหมดมึงต้องไม่บลัฟเพราะว่าบลัฟก็ต้องกลายเป็นเสียตังค์แล้วสมมติเราอยู่เจอคนที่ขอ 100% ใช่ไหมครับถูกไหมก็ต้องยอมไปดูคนคืออย่างที่บอกมันก็ต้องพยายามโหลดล็อกในหัวว่าแล้วก็ต้องพยายามคาดเดาผู้เล่นเราด้วยว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงโอ้ก็ถือว่า3 เอพิโซดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีแฮนด์เทพๆจากพี่ปุณณมาเยอะมาดูอันที่ bluff attempt ไม่สำเร็จกันบ้างให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย poker player เนี่ยมันไม่เดี๋ยวนี้บางคนมองเฮ้ยทำอะไรมันแล้วที่ผมบอกยกเว้น pre-flop ผมว่า post-flop ผมก็ line of thinking โอเคแต่นี่ก็อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่โชว์ว่าบางที post-flop เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญที่เราจะมี pre-flop strategy hand ที่ strong เพราะว่าบางทีเรามีถ้าเกิดเราเล่น range ค่อนข้างกว้าง pre-flop โดยเฉพาะจะตีเราต้องเล่น aggressive ขึ้นกับบางไพ่ที่มันค่อนข้าง weak แบบของผมเนี่ยคือถ้าถ้าเกิดผมไม่ขอ pre-flop ผมก็ไม่ต้องเจอสปอตนี้ถูกไหมเพราะว่าผมว่าวิธีการเล่นที่อาจจะแย่ที่สุดคือว่า pre-flop loose เกินไปแต่ post-flop ไม่ aggressive พอกลายเป็นก็โหเสีย profit ฟรีๆหนึ่งคือเขาเล่นได้ง่ายมาก2คือดูเอาไพ่ที่ weak ไปเล่นโอกาสอยู่โดน nominate มากกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับก็คือเหมือนเราเติม EV ให้คู่ต่อสู้แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือน typical beginner เลยนะกับการ lose pre-flop เกินไปแล้วก็ไม่ aggressive post-flop แต่ว่าเล่นไลฟ์บางทีผมแอบเข้าใจว่าทำไม beginner ถึงอยากเล่นไพ่เยอะเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนออนไลน์ที่ได้เล่นหลายจอหรือว่าอาจจะไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์มาทีอาจจะนานอาจจะเล่นอยากหาไพ่เล่นเบื่ออยากหาไพ่เล่นแล้วมันแบบมาจาก boredom อ่ะเนาะใช่บางทีแบบคนอาจจะเบื่อจะแบบนู่นนี่ด้วยแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบบางทีคนอาจจะเล่นลูกสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกสนุกมากอันนี้เป็นอีก bluff attempt หนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการที่เราจะนำแฮนด์หนึ่งสักคอมโบหนึ่งเนี่ยมา bluff เนี่ยมันต้องมี thought process ยังไงบ้างมีไอเดียเยอะมากอัน run out ที่เกิดขึ้นมาที่ turn ที่ river ไพ่ของเรามันทำมามีฟังมีเขาเรียกว่าอะไรนะฟังก์ชันอะไรบ้าง property เราบล็อกโฟนขนาดไหนเราบล็อกคอลขนาดไหนไปไหนเราคีปอัพไปไหนเราไปต่อ river ที่เราสามารถ go all in ด้วย value ได้กี่ใบได้อะไรบ้างกี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่าแบบโหคุณผู้ชมมาดูตรงนี้แล้วนี่เขามี thought process ว่าต้องไปยังไงไม่ใช่ว่าแบบโอ้พี่บุญนันก็คนไทยหัวใจฝัดดอกเหมือนกันนี่หว่าเล็กๆฝัดดอกไม่ใช่งั้นเขามีคือว่าจะไปยังไงต่อนะครับผมแต่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้เล่นระดับโลกอย่างที่ปุณนัทเนี่ยก็มีช็อตที่เขาเรียกว่า
บลัฟแล้วไม่สำเร็จแต่ โอ้เย ว่า อะมากเลย แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีอยู่ในอาร์เซนอลของเรานะ ใช่ครับ มันต้องมีบลัฟอยู่ในอาร์เซนอล ไม่อันนี้เราพีแต่ value อย่างเดียวบางทีมัน เล่นได้ง่ายเกินไป จริงๆกลับไปเทปรับเรามีนะ ถ้าเกิดคุณทุกสปอร์ตเนี่ยถ้าเรามี value เราก็ต้องมีรับ ใช่นะครับก็นี่ก็คือ2แฮนด์ละของเราในวันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น3 EP ที่มีพี่ปุณณัฐของเรานะครับไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะเชิญมาอีกถ้าพี่ปุณณัฐว่างนะครับแต่ว่า3 EP นี้ก็ขอบคุณพี่ปุณณัฐมากๆนะครับที่มาแชร์ความรู้ดี ส ๆ นุก ขอบคุณ มาก นะ ส ค นุ รับ กมากผมเป็นมาทำงานแล้วมีความสุขมาก รู้สึกลื่นเลเวลอัพด้วยนะ ใช่ เออ เอาไว้ให้พี่บุญนัทติดต่อโปรเตสมา ให้ต่อโบเทสมาสอนเชสหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นรายการพบหมออิน3 EP ที่จุกๆเลยนะ แฮปปี้ จุ สุ ก ด ๆแฮปปี้สุดๆเลยพี่บุญนัทรู้สึกไงบ้างที่วันนี้ได้มาถ่ายทอดความรู้ได้มาพูดถึงแฮนด์ที่ตัวเองเล่นไป สนุกครับ ใน เพราะว่า สิ่งต่าง ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ analyze โป๊กเกอร์อยู่แล้วเพราะผมก็ส่วนใหญ่ก็เล่นอย่างเดียวเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เพื่อนผมที่คุยโป๊กเกอร์ด้วยก็จะเป็นพวกเพื่อนต่างชาติ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่ไทยก็คือก็จะอยู่ต่างประเทศก็จะคุยกับเพื่อนที่เป็นโป๊กงั้นเวลาบางทีมาแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าอธิบายคอนเซ็ปต์เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันวันนี้ก็ตื่นเต้น ๆสนุกสนานไปอีกแบบ ไม่แต่เราชอบเพราะว่าเหมือนแบบผมคุยกับโป๊กกับท็อปทับค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย ครับ แล้วเวลาท็อปทับบางทีแบบอธิบายอะไรไปแล้วเก็ตเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะคือภูมิใจด้วยนิดนึงแหละแล้วว่ารู้สึกชอบที่แบบเฮ้ยเราทำให้แบบเขาเก็ตคอนเซ็ปต์ได้เร็วขึ้นเยอะเทียบกับ3 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การที่แบบสมมุติว่าคนไทยสนใจเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าอยากให้คนมองว่ามันเป็น strategy game ด้วยครับมันไม่ใช่ว่าเป็นเกมที่ใช้ดวงอย่างเดียว ใช่และ3 EP ที่ผ่านมานะครับก็พี่บุญนัทก็พิสูจน์กับเราแล้วว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเป็น strategy game จริง ใช่ ๆ มี ครับ thought process มี strategy มีการ construct range มีการศึกษา outside the table ไม่ใช่แค่มาเล่นแล้วเราจะเก่งขึ้นไม่ใช่อย่างนั้น ครับ นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแฮนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น EP ไหนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็พวกเราก็จะพยายามตอบนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามพี่ปุณณัฐนะฮะเส้นทางการเดินสายเล่นโป๊กเกอร์ของเขาใช่คำว่าเดินสาย แล้วก็อย่างกับบอลเดินสาย เดินสายไม่น่าแหมไปปีที่แล้วไปกี่ประเทศ10 กว่านู่นนะฮะอยากจะติดตาม Poker Journey ของพี่ปุณณัฐติดตามได้ที่ไหนครับ จริงๆผมไม่ได้มี YouTube ไม่มีอะไรก็ส่วนใหญ่ก็ผมก็ลง Instagram Story แหละบางทีเวลาผมก็ Instagram Story ก็ Instagram ก็ชื่อจริงนามสกุลผมเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ คุณนัทคุณศรี ใช่ก็เวลาไปต่างประเทศก็จะลงบ้างอาจจะไม่ลงเยอะมากแต่ว่าก็บอกก็ได้ครับว่าปีนี้ผมคงเล่น Dragon ทุกสต็อก ครับ เล่น WSOP เต็มแล้วก็อาจจะมีเล่นพวกสต็อกในเอเชียบ้างก็อันต่อไปที่ไปกันเท่านั้นก็ไปคือ AVT มะนิลานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วย ก็จริงๆแล้วนอกจากจะติดตามที่ IG พี่บุญนัทแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ตัดของเราได้แหละ ที่จะลงข่าวสารที่บุญนัทอยู่เรื่อยๆอัป ไป เดต ต ต ล ล อ อ ด ด วันนี้เล่นอะไรครับพี่ปุณณัฐวันนี้ก็เล่นนู่นนี่เดินเจอได้ตลอดนะฮะ ใช่ ล่าสุดคนติดตาม Instagram พี่ปุณณัฐก็ขึ้น10,000ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าลงเยอะกว่านี้ก็2-3 หมื่นไปแล้ว ทุกวันนี้ลงแต่อาหารเนี่ย ลงแต่ของกินอร่อยๆ คนติดตามก็บางทีพี่ปุณณัฐอาจจะแบบว่าเฮ้ยแคปแฮนที่น่าสนใจมาเบรกดาวอะไรหน่อยไหมนิดนึง จริงๆปีนี้อาจจะมีบางโปรเจกต์ที่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกแล้วกันแต่ว่าในปีนี้อาจจะมีบางอย่างที่อยากให้คนติดตามมากขึ้นที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ผมที่อยากทำเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาโป๊กเกอร์อะไร โอ้ยรอติดตามผมว่าคนอยากจะฟังพี่บุญนัทอยู่แล้วแหละ โอเค เรื่องโป๊กเกอร์นะครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่บุญนัทมากๆนะครับที่มาพูดถึงแฮนด์กับเราถึง3 EP เต็มๆเลยนะครับในพบหมอออลลินนะครับแล้วก็ติดตามการเดินทางของพี่บุญนัทได้เลยนะครับปีนี้เขาก็จะไป try ทันทุก stop WSOP เต็มๆแล้วก็ในเอเชียอีกด้วยนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยกันนะครับ แต่ถ้าอยากติดตามพวกเรา ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับช่องเทเลตักแล้วก็ซูเปอร์แตงนะครับเข้ามากันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วย ถูกต้องแล้วนะฮะถึงแม้ว่าเอพิโซดอื่นจะไม่มีอาจารย์หมอปุณณัฐแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะ พวกเราก็จะพยายามนะครับพยายามที่จะรักษาสุขภาพโป๊กเกอร์ของทุกคนให้ ครับผม กลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สุดยอด ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เก่งมากพวกเราก็ต้องพัฒนาอีกเยอะเหมือนกันแต่ว่า ครับผม เรามาพัฒนาไปด้วยกันสร้างสรรค์คอมมูนิตี้ของโป๊กเกอร์ ครับ ให้มันสวยงามให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับไปต่อกรกับผู้เล่นชาวต่างชาติซะนะฮะเอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนสำหรับการติดตามนะฮะเราพบเจอกันใหม่นะครับในพบหมอออลลินเอพิโซดหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ปุณณัฐมากๆนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน see ya